มันจะหันไปไหนวะมันจะหันไปไหนวะกล้องเนี่ยตัวนี้เป็นงบของกรุงเทพก็จัดการเองให้จ่ายไอ้กล้องนั่นเหรอกังหันนี่เหรอครับตัวนี้เป็นของกรุงเทพเขาบริหารงานเองจัดการเองหมดเราจะเอาดูแต่ข้างล่างพวกข้างล่างสวยเนาะให้ตากแลนแล้วทำไมไม่จับหมุนหน่อยอันนี้ที่เราซื้อใช่ไหมเรียกอะไรนะต้นอะไรกันลืมชื่อคอสมอสเหรอใช่คอสมอสใช่ดาวกระจายเนาะแต่เขาเรียกคอสมอสใช่ไหมก็จะเป็นดอกบานใหญ่สวยเลยดอกใหญ่ดอกใหญ่เกี่ยวกับอากาศที่ก็ใช่อากาศเย็นมันก็ดอกใหญ่เขาลองมาแล้วไม่ใช่จะไปหาผู้ช่วยหาผู้ใหญ่บ้านตรงนี้เหรอลองกันบ้านกาแฟน่ะเข้าห้องเนี่ยเข้าด้วยโอ้โหทำถาวรเลยจ้าเอ๋ทางขึ้นครับมีบันไดขึ้นดูบันไดขึ้นบันไดครับขึ้นบันไดหมุนโอ้ทางหมุนขึ้นแบบนี้เลยตากแลนมาอีกครั้งก็ยังสวยเหมือนเดิมโอ้โหหอคอยที่จริงน่าจะให้ขึ้นไปข้างบนได้ด้วยเนาะมันเดินแล้วเหมือนกระดานยวบๆอ่ะกลายเป็นว่าข้างล่างนี่เป็นบ้านชาวบ้านจริงน่าจะเป็นบริเวณวัดทั้งหมดถึงถนนเนาะบริเวณวัดแค่นี้พี่เคยถามถึงถนนเขาบอกว่าเป็นบริเวณวัดเท่านี้เท่ารั้วเนี่ยเอาจริงถ้าจอดรถเพราะว่าเข้าไปจอดเรียบถนนตรงนี้มันเหมาะไหมมันสะดวกไหมมันส่วนกันเลยมันได้สะดวกกับมันเป็นที่ของชาวบ้านมันเป็นถนนของนี่ของผู้ใหญ่ใ
ใช่ เจ้าของ ไม่ก็คือถนนสาธารณะนะครับ เออ พอเราไปจอดแล้วมันจะไม่มีที่ไอ้นั้น ส่วนกันเลยส่วนกันยาก ใช่ นอกจากจะไปจอดในบ้านแล้วก็ค่อยไม่ฝั่งนี้กับฝั่งนู้น